สวัสดีครับผมวันนี้วันที่7มิถุนายนปี2568นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันในส่วนของกำลังพลสำรองนะฮะเรามาดูกันนิดนึงครับว่าคำว่ากำลังพลสำรองเนี่ยคือใครบ้างนะเดี๋ยวเรามาไขคำตอบนะครับแล้วก็เมื่อเวลาคับขันต้องการกำลังพลสำรองเสริมเนี่ยนะครับจะถูกเรียกไหมแล้วถ้าถูกเรียกเนี่ยนะครับผมจะเป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับแน่นอนครับว่าทุกวันนี้นะครับในเรื่องของชายแดนนะครับตามที่หลายท่านติดตามข้อมูลข่าวสารก็ยังตึงเครียดอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับกองทัพนะแล้วก็แน่นอนครับช่วงนี้ติดแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดแน่นอนครับนอกจากนี้ครับก่อนหน้านี้กระทรวงมหาดไทยสั่งการ7จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาได้แก่ตราดจันทบุรีสระแก้วอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์นะครับเตรียมมือรับสถานการณ์ความไม่สงบครับโดยให้เตรียมพร้อมอพยพกำหนดจุดรวมพลนะครับจุดพักพิงเตรียมกำลังพลสนับสนุนหน่วยทหารแจ้งข่าวสารให้กับประชาชนทราบต่อเนื่องนะครับป้องกันความตื่นตระหนกนะฮะก็ท่ามกลางความตึงเครียดนะครับไทยกัมพูชาที่ยังไม่รู้นะครับว่าจุดจบจะอยู่ตรงไหนแน่นอนครับว่ากระแสรักชาติมาเต็มเปี่ยมครับจนมีการพูดถึงกำลังพลสำรองที่จะสามารถช่วยชาติได้อย่างไรโดยทางเว็บไซต์ครับกองบัญชาการกองทัพภาคที่3ได้อธิบายถึงกำลังสำรองไว้ว่ากำลังมิใช่กำลังประจำการและกองประจำการที่เตรียมไว้เพื่อป้องกันเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติแต่คือการประกอบกันของกำลังกลุ่มต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยกำลังพลสำรองกำลังกึ่งทหารกลุ่มพลังมวลชนจัดตั้งโดยมีกฎหมายสำรองและกลุ่มพลังมวลชนอื่นๆนะฮะทีนี้เรามาลงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับกำลังสำรองนะครับประกอบไปด้วยกำลังต่างๆ4กลุ่มได้แก่ 1. กำลังพลสำรองอาทิ ผู้สำเร็จการฝึกนะครับวิชาทหารชั้นปีที่3ชั้นปีที่5และพลทหารกองประจำการที่ได้รับนะครับราชการครบระยะเวลาที่กำหนดซึ่งคนกลุ่มนี้ครับเป็นกำลังสำรองที่ทบสามารถนำมาใช้ในภารกิจทางทหารและยังสามารถสนับสนุนการปฏิบัติการภารกิจของกระทรวงกลาโหมได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับนี่คือกลุ่มแรกเลยที่เรียกว่ากำลังพลสำรองนะครับต่อมาครับกลุ่มที่เรียกว่ากำลังกึ่งทหารเช่นตำรวจตระเวนชายแดนหน่วยอาสาสมัครทหารพรานและหน่วยกองนะครับอาสาสมัครรักษาดินแดนซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลพลเรือนนะครับที่ได้รับการฝึกวิชาทหารให้มีความสามารถในการทำการรบนะครับนี่ฮะก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่ากำลังกึ่งทหารนะครับ3ครับกลุ่มพลังมวลชนจัดตั้งโดยมีกฎหมายสำรองเช่นนักศึกษาวิชาทหารไทยอาสาป้องกันชาติและกลุ่มกองหนุนเพื่อความมั่นคงของชาติครับนี่คือลำดับกลุ่มที่3นะครับต่อมากลุ่มที่4ครับก็คือกลุ่มพลังมวลชนอื่นๆเช่นกลุ่มลูกเสือชาวบ้านกลุ่มสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะฮะสมาคมศิษย์เก่านักศึกษาวิชาทหารสมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดนไทยชมรมการกำลังสำรองแห่งประเทศไทยเป็นต้นซึ่งเป็นกลุ่มที่ประกอบขึ้นจากบุคคลพลเรือนที่มีเจตนารมณ์ครับที่สนับสนุนนะครับภารกิจของกองทัพครับจากที่ได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ากำลังสำรองเป็นกำลังที่ประกอบขึ้นนะครับจากกลุ่มบุคคลทุกสถานภาพทางสังคมนะครับไม่จำกัดเพศอายุอาชีพการศึกษาขอเพียงมีเป้าหมายหนึ่งเดียวคือจิตใจสำนึกรักชาติและอาสาเข้าร่วมกับกลุ่มพลังมวลชนต่างๆที่ได้จัดตั้งขึ้นโดยในยามนะครับสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นปกติจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติตามขีดความสามารถของตนสรุปสั้นๆนะครับได้ว่ากำลังสำรองคือพลังแห่งมวลชนคือพลังแห่งการรักษาดินแดนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกำลังพลสำรองกับทหารอาสาแตกต่างอย่างไรนะครับถ้าพูดถึงกำลังพลสำรองก็คือเป็นบุคคลซึ่งเป็นทหารกองหนุนที่มีรายชื่อนะครับในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยตามข้อบังคับ
กระทรวงกลาโหมว่าด้วยการเตรียมพลหรือบุคคลที่กำลังสำรองประเภทหนึ่งตามกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่มีการบรรจุในบัญชีนะครับบรรจุกำลังตามกฎหมายว่าด้วยกำลังพลสำรองสรุปง่ายคือมาจากนักศึกษาวิชาทหารและพลทหารกองเกินประจำการที่ปลดเป็นกองหนุนแล้วนะครับส่วนทหารอาสาเนี่ยนะครับก็เป็นกำลังพลสำรองที่เข้าทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราวมีทั้งประเภทที่เป็นนายทหารสัญญาบัตรหรือนายทหารประทวนหรือพลทหารประจำการแต่ไม่ใช่อาสาสมัครทหารพรานนะครับกำลังพลสำรองเนี่ยถูกเลือกนะครับให้ไปทำงานไหมการเลือกกำลังพลสำรองเข้ารับราชการทหารหมายความว่าการนำนะครับกำลังพลสำรองเข้าไปปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมโดยการเลือกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารเพื่อปฏิบัติการราชการนะครับหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมในการระดมพลตามกฎหมายว่าด้วยกำลังพลสำรองซึ่งประกอบไปด้วยการเลือกกำลังพลสำรองเข้ารับราชการทหารแบบไม่เต็มเวลาครับและการเลือกกำลังพลสำรองเข้ารับราชการทหารแบบเต็มเวลาครับทั้งนี้กระทรวงกลาโหมนะครับมีอำนาจในการออกคำสั่งระดมพลเพื่อเสริมนะครับกำลังพลประจำการจัดลำดับตามอายุชั้นที่1อายุต่ำกว่า30ปีบริบูรณ์ชั้นที่2ครับอายุ30ปีบริบูรณ์แต่ไม่ถึง40ปีแล้วก็ชั้นที่3อายุ10ปีบริบูรณ์แต่ไม่ถึง46ปีและนะครับผู้พ้นกำหนดการรับราชการอายุเกิน46ปีบริบูรณ์ครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นะครับนำมาไล่เรียงอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นกำลังพลสำรองเพื่อจะเสริมทัพนะครับผมก็ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับผมนะนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับผมเพื่อให้เราเห็นว่าเรามีกลุ่มอื่นๆนะครับที่เตรียมพร้อมสำหรับการสนับสนุนกำลังพลนี้นะครับผมขอบคุณข้อมูลจากกองบัญชาการนะครับกองทัพภาคที่3ที่แจกแจงรายละเอียดนะครับผมนะที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของกำลังพลสำรองว่าเป็นกลุ่มไหนอย่างไรนี่ก็เป็นในช่วงของอย่างที่บอกครับให้กำลังใจนะสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับนะผู้ที่รักษาดินแดนนะครับอยู่ในเรื่องของตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าช่วยเหลือนะครับขับเคลื่อนนะครับร่วมกันแน่นอนนะครับไทยนี้รักสงบครับแต่ถึงรบไม่ขาดแน่นอนนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมเราจะนำกลับมาพูดคุยแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับผมขออนุญาตภาพประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ